หย่อมแอลมาแล้ว สวัสดีค่ะ วันพฤหัสบดีที่ 8 ธันวาคม 2565 ขอพาทุกท่านมาติดตามรายงานสภาพอากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศกับหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะ ตอนบนของประเทศในช่วงนี้ถือว่าอากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีอากาศร้อนอบอ้าวบ้างในช่วงบ่าย ส่วนในบริเวณภาคใต้ก็ยังคงมีหลายพื้นที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งหลายท่านได้คอมเมนต์รายงานสภาพอากาศมาว่าเริ่มมีมวลน้ำสะสมแล้ว ในขณะที่บางพื้นที่เริ่มมีน้ำท่วมขัง โดยในวันนี้บริเวณภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ส่งผลทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นบางพื้นที่ ส่วนมวลอากาศเย็นที่ปกคลุมประเทศไทยตอนบนจะมีกำลังปานกลางต่อเนื่องหรือจะมีกำลังแรงเพิ่มมากขึ้นหรือว่าจะมีปัจจัยอื่นใดเข้ามาส่งผลกระทบทำให้มีสภาพอากาศที่แปรปรวนอีกครั้งไปร่วมกันติดตามหาคำตอบพร้อมกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกกำลังใจและการติดตามที่มอบให้แอดมินขอขอบคุณทุกการแชร์ที่เห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะเชิญติดตามรับชมรับฟังได้เลยค่ะวันนี้บริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่เนื่องจากหย่อมความกดอากาศต่ำที่ปกคลุมบริเวณเกาะบอร์เนียวจะเคลื่อนผ่านประเทศมาเลเซียลงสู่ทะเลอันดามันตอนล่างและช่องแคบมะละกาประกอบกับร่องมรสุมยังคงพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่างซึ่งอิทธิพลดังกล่าวจะส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2565 ส่วนบริเวณประเทศไทยตอนบนของเราในวันนี้มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางจากประเทศจีนยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ซึ่งจากโมเดลจะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดในบริเวณยอดดอยและยอดภูนอกจากนี้อิทธิพลของลมตะวันออกในระดับบนที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนจึงส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเล็กน้อยบางแห่งและยังส่งผลทำให้มีอากาศร้อนอบอ้าวเกิดขึ้นในช่วงบ่ายจนถึงช่วงเย็นอีกด้วยซึ่งอิทธิพลดังกล่าวนี้จะส่งผลต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2565 เช่นกันโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้คาดหมายเอาไว้ว่าในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนบนของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดอุณหภูมิต่ำสุด 8-15 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิต่ำสุด 17-21 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสบริเวณยอดภูอากาศเย็นถึงหนาวอุณหภูมิต่ำสุด 13-15 องศาเซลเซียสภาคกลางมีเมฆเป็นส่วนมากอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีเมฆเป็นส่วนมากและมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 32-34 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ส่วนมากในบริเวณจังหวัดนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 22-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-33 องศาเซลเซียสทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีเมฆเป็นส่วนมากและมีฝนฟ้าคะนองเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 31-34 องศาเซลเซียสหลังจากนั้นในช่วงวันที่ 11-14 ธันวาคม 2565 ในบริเวณประเทศไทยตอนบนจะได้รับอิทธิพลจากมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่งแผ่เสริมลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนลักษณะเช่นนี้ส่งผลทำให้บริเวณดังกล่าวอุณหภูมิจะลดลงกับมีลมแรงโดยบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลงอีก 2-4 องศาเซลเซียสส่วนภาคเหนือภาคตะวันออกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอุณหภูมิจะลดลงอีก 1-3 องศาเซลเซียสส่วนบริเวณภาคใต้จะได้รับอิทธิพลจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังปานกลางและลมตะวันออกที่พัดนำความชื้นเข้าปกคลุมอ่าวไทยและภาคใต้ประกอบกับร่องมรสุมที่ยังคงพาดผ่านบริเวณภาคใต้ตอนล่างจึงส่งผลทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนลดลงเล็กน้อยโดยยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักเกิดขึ้นบางพื้นที่นอกจากนี้คลื่นลมในบริเวณอ่าวไทยตอนล่างจะมีกำลังแรงขึ้นโดยมีคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรตลอดช่วงจากพยากรณ์อากาศของกรมอุตุนิยมวิทยาและเว็บไซต์ต่างประเทศมีข้อควรระวังดังต่อไปนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องบริเวณภาคใต้ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมากและฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่มตลอดช่วงส่วนพ่อแม่พี่น้องบริเวณประเทศไทยตอนบนควรดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงสำหรับชาวเรือบริเวณอ่าวไทยตอนล่างควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมคลิปของเราขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมคอมเมนต์รายงานสภาพอากาศร่วมกันกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นการกระจายข่าวสารให้เกิดประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องท่านอื่นๆนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเฮงเฮงรวยๆด้วยความรักและห่วงใยจากหอกระจายข่าวชาวบ้านค่ะสวัสดีค่ะ